ผู้หญิงอายุประมาณ30ใช่ไหมครับนักธุรกิจมั่นใจก็เวลาที่เขาเดินเขาจะเดินด้วยความมั่นใจหมายถึงมันก้าวมันจะดูแบบว่าแบบฉับเดินตรงแล้วก็เวลาหยุดก็คือหยุดเลยการเหนื่อยก็คือโอเคแค่เดินช้าแล้วก็เดินให้ดูเหมือนไม่มีแรงจะยกขาลากๆหน่อยช้าๆลากๆแต่ถ้าแบบว่าเดินกับเพื่อนมันก็จะเสริมความแบบเดินเล่นกันอะไรเงี้ยหรือมีจังหวะเปลี่ยนเป็นวิ่งบ้างเวลาที่เขาเล่นกันอะไรเงี้ยชื่อสุภวิทย์ โพวิจิตรครับปัจจุบันเป็น Foley Supervisor อยู่ที่กัญจนาซาวด์สตูดิโอครับถ้าจะให้นิยามก็คงเป็นนักแสดงมั้งแต่เอาแค่เสียงอย่างเดียวนักแสดงทางด้านเสียงใน Foley เนี่ยมันจะแบ่งเป็น4หมวด4 category ก็คือ1มันจะเป็น footstep 2เป็น close movement 3ก็คือเราเรียกมันว่า hand 4ก็คือเป็น props ความสนใจของ Foley ก็คือเราคราฟเสียงนั้นขึ้นมาจากศูนย์เลยจากไม่มีอะไรเลยนั่นหมายความว่าเราต้องมองมันจากภาพรวมทั้งหมดจริงๆว่ามันต้องการเสียงอะไรแล้วเอาอะไรมาผลิตให้มันได้เสียงนั้นในชีวิตจริงคุณเอาพ็อปในหนังถ่ายมาใช้เป็นเสียงนี้เลยแต่มันอาจจะไม่ได้เสียงมันอาจจะไม่ได้เข้ากับภาพหรือมันอาจจะไม่ได้ไปเสริมfeeling ความรู้สึกของเรื่องนะขนาดนั้นก็ได้อะไรเงี้ยเราก็อาจจะต้องเปลี่ยนไปใช้อย่างอื่น acting over ขึ้นไปอีกให้มันใช้ได้อะไรเงี้ยกระบวนการแรกที่ดูจะตรงที่สุดเลยก็คืออาจจะลองหาขนนกมาแล้วก็ลองสะบัดดูทีนี้พอเราได้ขนนกมาแล้วเราลองสะบัดดูมันจะมีข้อเสียอะไรบางอย่างอยู่อย่างเช่นมันรู้สึกถึงความเป็นพัดว่ะมันรู้สึกถึงแบบมันไม่โฟลว์ว่ะมันไม่อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นสิ่งต่อไปที่เราคิดก็คือพอเราลองแล้วเราได้ยินเสียงนั้นแล้วมันมีอะไรอย่างอื่นไหมที่แบบว่าทำให้มันน่าเชื่อถือได้อะไรเงี้ยมันก็จะเกิดการที่แบบว่าโฟเลียติสก็ลองเดินแล้วก็หยิบจับมันจะมีวัสดุของแต่ละอย่างอยู่แล้วเงี้ยอยากได้เสียงที่มันดูเปียกๆหน่อยแย่ๆเละๆอย่างเงี้ยมันก็จะหนีไม่พ้นพวกของกินพวกผักพวกผลไม้ที่เราเรากระทำทุกอย่างอยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วแต่เพียงแค่ว่าเราไม่เคยไปสังเกตว่าในจังหวะที่เราหั่นแครอทเสียงมันเป็นยังไงในจังหวะที่เราหั่นสับปะรดอยู่เสียงมันเป็นยังไงถ้าทุกคนลองสังเกตดูว่าหั่นอยู่เนี้ยเฮ้ยเสียงมันเละๆมันเหมือนแบบไส้มันเหมือนอะไรเลยเนี้ยทุกคนก็สามารถเป็น Foley Artist ได้ไปส่วนตัวเราจะเป็นการที่ทุกอย่างที่เราทำมันเข้าไปอยู่ในหนังเราออกมาจบให้คนได้ดูมันไม่รู้เรียกความภูมิใจหรือเปล่าแต่เรารู้สึกว่าเราสนุกกับมันตรงที่แบบพอเราทำทุกอย่างแล้วทุกอย่างมันเพลย์ไปด้วยกันแล้วมันออกมาเป็นหนังเรื่องนึงอะไรเงี้ยมันสนุกดีมันรู้สึกชอบที่แบบคนดูได้ดูแล้วก็รู้สึกอินไปกับเสียงพวกนั้นอะไรเงี้ย